สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรามีเรื่องคือตอนนี้ใช่ไหมเราได้ไปดูที่ป่าใช่ปะมันมีคลิปหนึ่งเลยที่ก็ตลกร้องออกมาแบบซิงมากการนั้นตัวดีสีมาห้ามทุกไอคลิปหนึ่งคลิปนี้เราให้ดูเดี๋ยวเนี่ยคลิปนี้ก็ตลกเลยเจอนี่คนที่ทำที่ก็เลิกเลยคนไข้เป็นอะไรมาคะพอดีว่ามีอาการปวดท้องค่ะอาเจียนท้องเสียกินขี้มาค่ะใช่ค่ะท้องเสียแบบเขาไปกินขี้มาเนาะแกฉันเห็นแล้วแกดูนะนี่แกเห็นแค่นี้ดูเสียงเราก่อนเดี๋ยวให้ดูนะเสียงเราเป็นไรเดี๋ยวให้ดูว่าเสียงเราเป็นใดดูนะสวัสดีได้ยินเสียงเหมือนคนพูดตามไหมเหมือนหุ่นยนต์ไหมเสียงเรามันเป็นเสียงแบบเนี้ยมันเสียงหุ่นยนต์เนี่ยในคือลำโพงแต่ก็นี่นะก็จะมาแข่งเกมอะไรรู้ไหมจะรู้กันว่าเกมที่ทุกคนชอบนะครับโอ้ยจะคืออะไรวะไม่ได้อีกแล้วเล่นเกมนี้นะที่มันเป็นไอเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วแต่คือแบบตอนนี้ปวดฉี่มากอันฉี่ไว้อยู่โคตรตลกเลยอะไรวะอัปเดตอัปเดตตลอดอัปเดตไปทั้งวันอัปเดตไปก่อนดีเปิดถ้าไม่เปิดตัวจับพังเนี่ยดูเร็วรีบเปิดแกไม่เปิดก็ไม่ต้องเล่นเนาะไม่ฝากไปแต่ทุกคนนะก็บอกมาด้วยว่าจะให้เราเล่นเกมอะไรเนาะแค่นี้นะบ๊ายบาย